ก่อนอื่นเรามารู้จักกับโหมด Trackback ก่อนนะครับมาที่การตั้งค่านะครับมาที่เมนูนะครับการช่วยเหลือและการเข้าถึงนะครับกดเข้าไปแล้วก็จะเป็นเมนู Trackback นะครับตัวที่2นะครับเมนูที่2เปิดไปนะครับถ้าเกิดเราเปิดนะครับเราเปิดตรงนี้ข้างบนนี่นะครับอนุญาตโอเคเปิดปุ๊บเนี่ย Talkback โทรศัพท์มือถือเราจะมีเสียงประมาณนี้นะครับจะทำอะไรก็กด Talkback นะครับโอเค 2 นะครับถ้าเกิดว่าเผลอ Talkback ไปเปิดนะครับเปิดโหมดนี้นะครับ Talk เวลาเลื่อนหน้าจอให้ใช้2นิ้วแตะที่หน้าจอแล้วเลื่อนนะครับแล้วก็ถ้าจะไปเมนูอื่นนะครับดับเบิลคลิกนะครับก็คือคลิก2 ครั้งทนนะ 2 โอเค 2 นะครับเวลาจะปิดก็เหมือนกันนะครับให้ใช้2 นิ้วนะครับเลื่อนแตะที่หน้าจอแล้วก็เลื่อนนะครับแล้วก็แป๊บนึงนะโอเค 2 มาที่การตั้งค่านะครับแล้วก็เลื่อนหาการช่วยเหลือการเข้าถึงนะครับดับเบิลคลิก Talkback 30 เข้ามานะครับ 2 กดที่โหมด Trackback Talkback ดับเบิลคลิกนะครับ 2 Talkback โอเคแค่นี้ก็หายแล้วนะครับใช้งานได้ปกตินะครับแต่มีวิธีลัดนะครับสำหรับ Android นะครับหรือว่าตอนนี้เครื่องที่เทสก็คือเป็น Samsung นะครับหรือว่า Android บางรุ่นนะครับก็สามารถปิดได้เหมือนกันนะครับเรามาลองวิธีลัดกันนะครับเปิดก่อน Talkback โอเคเมนูลัดนะครับในการปิดโหมด Trackback นะครับให้กดปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงค้างไว้พร้อมกัน3 วินะครับโหมด Trackback ก็จะปิดอัตโนมัตินะครับผมลองไปทำดูนะครับได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดถูกใจช่องของทางร้านด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณมากครับ